Be Kind Mind where you embrace enhance and empathy สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ Be Kind Mind ค้นพบความสุขในทุกขณะพื้นที่เล็กๆที่เราอยากจะชวนคุณมาเรียนรู้ใจตัวเองและเติบโตไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง Theory of Mind หรือว่าทฤษฎีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารได้ลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้นค่ะ Theory of Mind นะคะคือความสามารถในการเข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยมีความคิดความรู้สึกความเชื่อและเจตนาที่แตกต่างจากเราค่ะมันคือการเข้าใจว่าสิ่งที่อยู่ในใจของเราไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับที่อยู่ในใจของเขาสิ่งนี้เป็นความสามารถที่ทำให้เราคาดเดาได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังรู้สึกอะไรคิดอะไรหรืออยากสื่อสารอะไรออกมาแม้ว่าจะไม่ได้พูดตรงๆค่ะลองนึกภาพดูนะคะว่าเพื่อนของคุณกำลังทำหน้าเศร้าแล้วก็พูดว่าไม่เป็นไรแต่คุณเนี่ยกลับรู้เลยว่าเป็นไรแน่ๆนั่นแหละค่ะคือการใช้ theory of mind เพราะว่าคุณไม่ได้ฟังแค่คำพูดนะคะแต่ว่าคุณเนี่ยฟังแล้วก็เข้าใจอารมณ์เจตนาแล้วก็บริบทต่างๆด้วยและ theory of mind เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่หมายถึงว่ามนุษย์เราเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนไหนนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะมนุษย์เราเนี่ยเริ่มต้นพัฒนา theory of mind ตั้งแต่อายุประมาณ 4-5 ปีคือตั้งแต่เด็กเลยนั่นเองนะโดยในช่วงนั้นค่ะเด็กๆจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าคนอื่นอาจจะมีชุดความเชื่อหรือความรู้ข้อมูลที่แตกต่างจากตัวเองค่ะมีการทดลองที่คลาสสิกอันนึงนะคะเรียกว่า Sally and Test โดยเด็กจะดูฉากที่ตัวละครชื่อ Sally วางลูกบอลเอาไว้ในกล่อง A แล้วก็เดินออกไปจากนั้นแอนจะย้ายลูกบอลจากกล่อง A ไปยังกล่อง B ค่ะคำถามให้กับเด็กน้อยที่กำลังดูฉากนี้นะคะเราจะถามเขาว่า Sallyกลับมาในห้องจะหาลูกบอลในกล่องไหนเด็กที่มี theory of mind ก็จะตอบว่า Sally จะหาจากกล่อง A ค่ะเพราะว่า Sally ไม่รู้ว่ามีการย้ายบอลไปกล่อง B แล้วจริงไหมคะเพราะชุดความรู้ที่ Sally รู้คือใส่ไว้ในกล่อง A แต่ว่าเด็กที่ยังไม่ได้พัฒนา theory of mind ก็จะตอบว่า Sally ก็จะไปหาที่กล่อง B เลยเพราะว่าพวกเขาคิดแค่ว่าฉันรู้อะไรคนอื่นก็น่าจะรู้แบบเดียวกันนะแล้วทำไม theory of mind ถึงได้สำคัญกับการสื่อสารนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีสิ่งนี้การสื่อสารก็เหมือนกับเราพูดอยู่คนเดียวเข้าใจอยู่คนเดียวโดยที่เราไม่ได้นึกเลยว่าคนอื่นเขาจะรู้เหมือนเราหรือเปล่าหรือว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงอยู่เข้าใจยังไงอยู่นะคะดังนั้นการมี theory of mind ก็จะช่วยให้เราเลือกใช้คำพูดให้เหมาะกับผู้ฟังเช่นเล่าเรื่องให้เด็กฟังก็แบบหนึ่งอธิบายให้ผู้ใหญ่ฟังก็แบบหนึ่งเราจะใช้คำแล้วก็ใช้วิธีการเล่าที่แตกต่างกันนะคะแล้วเราก็จะรู้จักการตีความอารมณ์จากภาษากายและน้ำเสียงคือเรียกได้ว่าเริ่มมี empathy เริ่มเข้าอกเข้าใจมากขึ้นจากคำพูดอย่างเดียวนะคะบางคนอาจจะพูดว่าโอเคแต่จริงๆอาจจะไม่โอเคก็ได้เราก็จะดูจากหลายๆอย่างนะแล้วก็เราจะสามารถรับมือกับความขัดแย้งได้ดีขึ้นเพราะว่าเราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราคิดเห็นแบบนี้คนอื่นไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องคิดเห็นแบบเรานี่นานะคะเขาก็อาจจะมีประสบการณ์ความเชื่อหรือความกลัวอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดเห็นนั้นๆก็ได้เราก็จะสื่อสารด้วยความเข้าใจคนอื่นแทนที่จะปะฉะด่ากันอย่างเดียวเลยนะต่อมาค่ะแล้วเราจะสามารถใช้ theory of mind อย่างไรให้เรามีการสื่อสารที่ลึกซึ้งขึ้นหรือการสื่อสารที่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะข้อแรกเลยค่ะเราลองฝึกตั้งคำถามว่าคนฟังเขาคิดอะไรอยู่หรือคนพูดหรือฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยนะพาร์ทเนอร์ที่กำลังคุยกับเราอยู่เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะคะเขารู้หรือไม่รู้เรื่องนี้นะสมมุติเราเป็นคนพูดใช่ไหมคนฟังเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่าหรือว่าเขามองสถานการณ์นี้ยังไงนะเขารู้สึกปลอดภัยหรือเปล่าตอนที่คุยกับเราสมมุติว่าเราเป็นหัวหน้างานนะคะ
จริงๆแล้วคนที่เราทีมงานของเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้ฟังไประแวงไปฟังไปกังวลใจไปจะโดนต่อว่าอีกเมื่อไหร่นะจะถูกจับผิดหรือเปล่าอันนั้นจะถูกไหมอันเนี้ยคนฟังไม่รู้สึกปลอดภัยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการสื่อสารหรือการตีความทำความเข้าใจของเขามันก็อาจจะไม่ได้ตรงกันกับเราก็ได้ดังนั้นเราต้องฝึกตั้งคำถามว่าคนที่เราสื่อสารด้วยเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ2คือเราต้องฟังให้มากกว่าพูดนะคะลองสังเกตสีหน้าท่าทางน้ำเสียงของคนที่เราสื่อสารด้วยบางครั้งความหมายอาจจะซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดมันไม่ได้มาด้วยคำพูดก็ได้นะคะซ่อนอยู่ในอย่างอื่นข้อ3ค่ะหยุดคิดว่าคนอื่นจะต้องคิดเหมือนเราเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ Theory of Mind คือการยอมรับความจริงค่ะว่าความจริงของเราไม่ใช่ความจริงเดียวบนโลกนี้คนอื่นเขาก็มีเหตุผลที่ต่างกันไปและก็ไม่ได้ผิดด้วยจริงของเราไม่ได้แปลว่าจริงของคนอื่นถูกของเราไม่ได้แปลว่าถูกของคนอื่นนะคะเราต้องยอมรับเรื่องนี้ข้อ4ค่ะคือการใช้ภาษาแบบเข้าใจใจเขาคือเข้าใจหัวใจของเขาด้วยเช่นฉันเข้าใจนะว่าเธออาจจะรู้สึกกังวลหรือว่าฉันรู้นะว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับเธอเลยนะคะคือแสดงให้คนที่เราสื่อสารด้วยเนี่ยได้ทราบนิดนึงว่าเรากำลังพยายามเข้าใจเขาอยู่ด้วยนะเราไม่ได้พูดถึงแต่ตัวเองหรือว่าเรื่องของตัวเองอย่างเดียวต่อมาค่ะเราอาจจะลองฝึกคิดบทบาทสมมุติอันนี้จะฟังดูตลกนิดนึงนะแต่จริงๆแล้วไม่นะลองคิดอย่างนี้ดูค่ะถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกยังไงเช่นถ้าเราเป็นลูกสมมุติในครอบครัวถ้าเราเป็นลูกเราจะรู้สึกยังไงนะลูกที่อายุ14-15จะมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบางทีเราลืมไปเพราะว่าเราใช้ชีวิตเป็นตัวเรามาตลอดเวลาเราอยู่กับตัวเองตลอดเวลาแล้วก็จะเข้าใจว่าคนอื่นจะต้องเข้าใจในมุมของตัวเองตลอดเวลานี่นะแต่จริงๆแล้วไม่เลยนะคะทุกคนก็มีฟิลเตอร์มีเลนส์เป็นของตัวเองดังนั้นค่ะ Theory of Mind ก็อาจจะฟังดูเป็นทฤษฎีทางวิชาการใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือหัวใจของการเข้าใจมนุษย์นะคะเพราะทุกครั้งที่เราลองคิดดูว่าอีกฝ่ายเขาคิดยังไงอยู่รู้สึกยังไงอยู่นะคะเป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเราและเขานะคะเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าการสื่อสารที่ดีไม่ใช่การพูดเก่งแต่เป็นการเข้าใจในสิ่งที่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้พูดเลยนะคะขอบคุณที่รับฟังBe Kind Mind ในวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าท่านที่กำลังฟังอยู่มีความคิดเห็นยังไงมีประสบการณ์ยังไงที่จะมาแชร์กันเล่าให้กันฟังนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ